วัสดีครับวันนี้พบกับรายการอะไรวะ สามบับฉบับฉบับนายทหารเรือ วันนี้มี3 ปั๊บบวก 1นะอีกหนึ่งหมูแล้วอีกหนึ่งหมู หมูไอ้สัตว์ หมูไม่หมูอ่ะไปดีกว่า ดูเหรอมอสเราจะออกทะเลเราจะเป็นหาวันพีช ใช่ วันพีคืออะไร อันนี้เป็นการเล่นครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกเลย ครั้งแรกครับครั้งแรกในรอบวัน ครั้งแรกเลย ซึ่งแม่งเล่นอะไรได้กากมาก ไม่มีเกาะ ยัง ไม่มีเกาะ จริงเปล่า โอเชียน โอ้มอสจ๋าไอไปI6ดังนั้นอะ เดี๋ยว กูไปI6 ไม่อะกูอยู่J6ดีกว่าถ้าจะปลอดภัยสุดละเกาะก็ไม่มี สุดแมปเลย ยืนยิงอยู่ไกลๆจะดีที่สุด เห็นไหม เดี๋ยวกูวิ่งรอบมึงแล้วกัน ไอ้สัตว์แม่งมีเลยหันกลับไปแม่งมีคนหันกลับด้วย หันกลับเต็มกำลังเลยไม่เหลือใครอะเหลือกูเนี่ยหันกลับอะไม่ไหวกลับ หันกลับเลย เอาเลย จะไปไหนจะไป บอกว่าJ6 A6 ใช่ไหม มึงก็ไปค่อยๆยึด เพราะว่ามันจะน่าจะยิงระยะ A กับ B ได้วะ ไอ้5แรงไม่พร้อมต้องไอเจ็ด แล้วก็เข้าแล้วมีสติอยู่รู้ว่าใครเป็นใครใช่ไหมสวัสดีคอมพิโดใส่แม่งเลย เรือไอ้หมอนี่มันน่ายิงดีนะบางๆเนี่ย อยากลองเล่นบ้างอะว่าแบบจะยิงโดนไหมเฮ้ยก่อน เรียกไปไม่ด้วย เป็นความจังไรที่ยิงกันเอง แอมซอรี่โซดวงเลยโซอู รถโอ้โหโคตรเยอะ อยากลอง ไปมันกว่าร ถคันกว่าเลย อยากลองเล่นเนี่ยบอกแล้วอย่าให้กูเล่นอย่างนี้ ความพินาศของเพื่อนคือความสุขของเรา ถูกต้อง ต่อไม่โดนแต่ลูกปืนโดนนะ ระวังต่อโอ้ยต่อไม่เป็นไรหรอกต่อไปโดน จริง เอ้า เสือสิบ ก็เรือไง นั่นแหละ แม่งเลี้ยวกลับจะเผื่อยังไงแล้วเนี่ยไอ้นี่มันเป็นอะไรวะเนี่ย ดูกันได้ให้หน่อย เฮ้ยไม่หนูเนี่ยมันขี่มาเปียกเนี่ยไม่ใช่คำว่าขี่เรือใช้ขี่อ่ะ ขับขึ้นคล่อมเลยก็ จบไป ลั่น ไปอยู่ตัวแอร์ จะวิ่งลั่นใส่กูบอก ไม่ลั่นแล้วเมื่อกี้ลองยิงไงเจ็บให้รู้ว่าลองเล่นมันเป็นยังไง ดังนั้นจะไม่ลองอีก มาแล้ว ความเร็ว นับ เท่า ถ ไหร่ อยหลัง9 8 7 6 เก่งกาจตรงนี้เลยเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ 3 ตรงนี้ 2ยิง ความเร็ว แล้วก็ตรงนี้ไม่ต้องวัด ระยะโดนนัด2 นัดฉายาที่กล้อง1 แม็ก1 ศพกันนำเยอะเลย แม็ก นำอะไร ไม่ใช่แม็กกับเพน13 นัดแล้วแม็ก ก กับ ระ ซี สี น 50อ่ะกระสีกลมๆ50ที่ใส่ในของฝัน กูว่า ยิงคนที่โป้ตีตายด้วยประเด็นกาดจนทนพิษบาดแผลไม่ไหวอะการจัดการมวยจัดการ กูว่าแต้มมันน่าจะครบก่อนที่จะยิงตาย แค่50 แต้ม เป็นบอทที่เกียมมาก แล้วก็ยิงข้ามตึกนี่มีสั่งด้วยตัวเองตัวนี้คำสั่งเนี่ยแล้ว F10 เลยขอให้ทุกคนโชคดีต่อกันเลยดีกว่าในแมตช์ที่ 2แมตช์เมื่อกี้ฆ่าเพื่อนไม่ได้เกือบฆ่า อย่ายิงกูนะ ฝ่ายเดียวกัน อย่ายิง อยู่หน้ามึงเนี่ย ท่านทหาร เอาไง ไม่ยิงแล้วไม่ยิง พี่มวยจะไปไหนฮะไปบีหรือไปซีฮะเกมนี้เหมาะสำหรับผู้หญิงนะ สายเรือ ผู้หญิงยิงเรือ ไอ้จับมือ เอามือไป โอเคประมาณนั้นเพื่อน โอ้โหมอสโอ้โหมอส โอ้ย ตัวนี้ลงมาแล้วมอสตัวนี้ลงมาตามติดชีวิตมอส รอดจะต่อ เรามาช่วยนายแล้ว ดักพี่มวยยิงนะ ใจเย็น กลางลำมอสเลยเรามาช่วย เรามาช่วยแล้ว เฮ้ยโดนหางเสือต้องโดนหางเสือ โดนถังเสือ โอ้ยโดนตัวพี่มวยด้วย ไม่ได้ยิง โอ้ยโดน กระสุนรีโหลดอยู่ กระสุนจากข้างหลังตัวพี่มวยอ่ะ กระสุนรีโหลดอยู่ไม่ใช่ผมโอ้เต็มช่องเลย โอ้จัดการงั้นอ่ะ มวยจัดการอีกทีเดียวลากเลย อย่างสิ ลาก เรียบร้อย ใครเอาไปวะ เล่นเครื่องเลยไหมเล่นเครื่องเลย ปิงมาเฮ้ย มาขวาครับ ในทะเลทำไมปิงมันกล้องมึงเป็น ช็อต มึงเป็น
ไลท์เป็นไลท์ในเดนโนด้วย ไอ้ยิงที มึงรู้ไหมกระสุนมันโหลดนานนะฮะ วอดโดนเขา โดนเขาเราไม่โดนโดนเต็มกระบอกปืน เอ้ยโซซีบอกแตกตามโดนลูกล่างอ่ะไม่โดนลูกบนนี่ช่วยตอนแหลด้านเลยเมื่อกี้ อะไรแม่ในยิงของไล่หวย เฮ้ยโซซีโดนอันนี้น่าจะลงน้ มาตาม ำไม่ลง มา ผมสัมผัสได้เมื่อผมทำการยิงเขา ช่วยด้วยครับ ไปไม่ทันแล้ว ช่วยด้วยครับไฟไหม้นะครับ โอ้ยปืนแตก น่ะพังทุกที ให้ช่วยไหม ฮะ กูบอกให้ช่วยตั้งนานแล้วเนี่ย อยู่ไหน ล้างมือครับไปข้าง พอเห็นแล้ว ใจช่วยอะไร อ๋อยิงอยู่ครับจม โอ้ยกว่าเรือจะหา ไปแล้วโดนไม่โดนโดนเพื่อนไหมขังไปแล้ว ปล่อยแล้วปัด2 นัดเน้น เหมือนเขาจะมาหาผมจังใส่กระบอก มาแล้วอีก2 นัดครับ2 นัดทำไงครับ2 นัดเรียบร้อยเต็มไปมาก ทำไมเลื่อนมันไม่ลงมาพูดถามแล้วเนี่ย ไม่อีกฝั่งนึงครับ ความแม่นที่ได้จากใจมา มาแล้วปุ๊บไม่โดนครับโดนตูด โดนลัดแน่นอนร้อยเลยเนี่ยมีก็หมดเลยโอ้โหเรือยับขนาดนั้นเรือถึงไม่ลดเลยโอ้โหลูกกระเติม มา ใครเปิดควันตรงนั้นนะ โดนดิไม่โดนอะไรเล่าต้องโดนแล้วล่ะท่านระยะเนี้ย เฮ้ยจะลัดช็อตไหมพี่มวยลัดช็อตไหม ระยะไม่ถึง ผมสั่งเดียวอีกโดน สวยงาม ต่อเลยดีกว่า มัน อ้าวคราวนี้ไม่มีเรือเป็นทุกเครื่องบินแม่ประจันบานเจ็บจำแปดไม่บาทเลยยิงกันตั้งนานแล้วดูแมปกันดูแมป เอาไอ้แมปเดิมแก ที่เดิม ไปที่เดิมไปที่เดิมแล้วก็อ้อม G8 F8 F อะไรล่ะ เดี๋ยวนะเพิ่งเริ่มเมื่อกี้เห็นว่าไปแล้วล่ะมึงเลย โอ้ไวมาก โอ้โหใครยิงกอก เอาแล้วครับเปิดศึกมันเลี้ยวอ่ะ สงสัยจะเป็นผม ตีไหม ในเรา พี่กล้องลัดช็อต โอ้โหจะเล่น วันไปแล้ว อย่าเล่นไม่ใช่เรื่องเล่นลบเนี่ยเรือมันมีชีวิตคน ไปแล้วยังไงครับตอร์ปิโด ติ พี่ ด มวย ผ ยั ม งไงครับ ติดใครมันนะไอ้ติดเนี่ย ตอร์ปิโดพี่มวยทำไงครับ ตัวไปโดนใครก็แล้วแต่ที่ผ่านเรือปกติ มาแล้วพี่มวยเกียโดนดิใครจะรับแม่งเลยเอาเราดีกว่า โอ้ย พี่มวยโดน2 ไม่ครับ หน้าโดนเต็ม หัน ค มา รั กระบอกปืนหันมาเร็วไอ้หนู โอ้ยช้าอย่างนี้ใช่คนที่เห็นไงวะ บอกปืนเนี่ยจาระบีตาเต่าอ้าว เรือรั่วเรียบร้อย What the fuck จมไปแล้วใช่ไหม โดนตอร์ปิโดเขาได้ ไม่เป็นไร ไปจมกำจัดไป2 ลำ พี่กล้วยจมไปดูยิงครับ มาแล้ว เราไม่ลุ้นให้มันชนะครับ เราลุ้นให้มันตาย เฮ้ยมันรอดว่ะพูดเวิร์กดีเลือด960ชนก็ต้องเรียกว่าชนอ่ะ ไปถึงก่อน ควันกระสุนเฉี่ยวยังโดนยังตายแล้วอ่ะ เฮ้ยดูความเปิด ป้อมปืนนี่ย่ำหมดแล้ว เขาซ่อมเรือค อั รับ นนี้พังแน่นอน ไม่พัง ครับ ไปแล้ว ดูคนอื่นไม่ดีกว่า ตอร์ปิโดมันย้อนทางกลับมาได้แบบความมั่นใจไงเฮ้ยใช่คนนั้นเปล่าวะ ระย้อนกลับไปแล้ว กลับมาถามความมั่นใจด้วยนี่ดูเพื่อนคนนี้ นี่คือ ภาพก็รู้เหมือนกัน นี่ก็จะจมแล้ว ส่ง โอ้ปิงวิ่งยุกเลยไปไหนเด็กไป เพิ่งรู้นะว่าปิงในทะเลนี่มีเย ไป อะ ตีกันเถอะ ปิงทะเลอร่อยนะการระยะหันหัวเรือยิงตรงนี้สิครับ ตอร์ปิโดไปแล้วยิงสนับสนุน ลูก ยิงไม่ได้เนี่ย 2 ลูกโดนอ่ะ โอ้โหโดนลูกเดียว โดนตาม
นายโดนตามระวังตูด โดน3 ลูกครับ บอลโดนตุยตูดเรียบร้อย แรกครับ เปลิดเลย มันตุยเกลือเลย โอ้ดูกระสุนที่วิ่งไปก็น่าจะรู้แล้วลงต่ำอีกครับ โอ้ กลางลำนี่ก็เกี่ยว ไม่เป็นไรนี่ก็ลง เจ๊โดนฟันกู เอ้ายิง4 กระบอกเลยเฮ้ย ก็มึงคิด2 ทีไง สงสัยปิงมันหนักลง4 ลูก พวกโดน โดนไหมไม่โดนโดนกับปฏิหารย์ละ โดนเหรอ ไม่ลูกเมื่อกี้อันนี้ความมั่นใจเต็ม120%ปุ๊บเฮ้ยไม่ต้องกลัวละไม่รอดแน่นอน ไม่ใช่เฮ้ยลำนี้น่าจะไหวอยู่เร็วๆโอลี่ผ่านพี่ลูกเร็ว แล้วเรือใครหยุด ๆถอยหลังหันกลับเรือซ้าย เราไปโดนมา ไม่โดนหรอกยิงอะไรวะ ต้องยิงน้ ไม่ใช่เราไปโดนเอ๊ะตรงแล้ว ำไปแล้วถึงลำ ของเราก็อยู่ อะไรระเบิดมาหน้าเมื่อกี้ยิงป้อมปืนหน้าดีกว่าวะไม่เอาไว้แล้วป้อมปืนหน้า โดนท้ายเรือไม่ป้องปืน เล่น นะ ป้อมปืนหน้า โดนท้ายเรือ ไงเล้าไงเล้าไอ้หนูอย่า โอ้ยไฟไหม้ทั้ง 2 เปรี้ยงเรียบร้อยทีนึงตั้นแล้ว อีกที โอ้ยโดนว่ะ อีกที อีกทีเดียว ขออีกทีมันคือเครื่องบินเด้ เรียบร้อย มาแล้วเพื่อนลงมาแล้วเราจะไปช่วยนายตอนนี้ละอยู่ไหนมึงต้องโคตรไกล